สวัสดีจ้ามันก็จะมารีวิวสกูชี่ไม่ใช่สกูชี่ดิแพ็กเกจและแท็กที่ทำเองนะก็ไปดูกันเลยชิ้นแรกก็จะเป็นโดนัทนะตัวนี้ก็ใหญ่อยู่เนี่ยเขียนว่าโดนัทนี่นะมาเป็นกล่องไปแกะออกจากแพ็กเกจกันเลยแกะเลยนะนี่นะวิธีการแกะชักแผ่นนี้ออกก็จะเปิดให้เลยตัวสกูชี่ก็จะเป็นโดนัทก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขอโทษด้วยนะตัวนี้ก็ร้อนนิดหนึ่งก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นแท็กนะว่าโบซ่านี่ทำเองสโลนะกลิ่นหอมขนมปังมากตอนนี้อยู่เวลาช่วงเช้านะก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปก็จะเป็นบันนะตัวนี้มีปอเชนนะตัวนี้ก็จะเป็นแท็กบันเขียนว่าบันหรือเบนก็ไม่รู้น่าจะเขียนถูกนะเพราะเขียนคำว่าบันตัวนี้นะเป็นสีขาวนุ่มสโลว์ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย